สวัสดีครับกลาดโซซตี้ครับสำหรับใน EP นี้จะพาไปดูอาการไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ของรถยนต์ Honda Accord ปี 2008 หรือโฉม G8 นะครับส่วนสาเหตุอาการตรงนี้และวิธีการแก้ไขเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปรับชมในวิดีโอนี้กันนะครับสำหรับคันนี้ไม่พบอาการกระตุกสะดุดวิ่งไม่ออกรอบสวิงต่างๆไม่พบอาการนะครับมีเพียงไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ที่หน้าปัดเพียงเท่านั้นเดี๋ยวไปดูปัญหาจากในระบบวิเคราะห์เครื่องยนต์นะครับว่าขึ้นโค้ดรหัสปัญหาตัวไหนเดี๋ยวเราลองมาแก้ไขในจุดนี้กันครับลองจับดูโค้ดรหัสปัญหาจะพบ P0138 เป็นวงจรของออกซิเจนเซนเซอร์ตัวที่2ก็คือตัวล่างตัวนี้แรงดันไฟสูงหรือทำงานผิดปกตินะครับโดยส่วนมากปัญหาของออกซิเจนเซนเซอร์โดยปกติแล้วถ้าเป็นปัญหาในตัวของมันเองจะเป็นที่วงจรของฮีตเตอร์นะครับที่ทำงานผิดปกติทีนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูค่า Data ของออกซิเจนที่ส่งไปยังกล่องของเครื่องยนต์นะครับว่าผิดปกติตรงไหนในตระกูลรถยนต์ Honda Sensor Oxygen ตัวที่1ที่อยู่ด้านบนภาษาช่าง Honda เขาจะเรียกว่า AF นะครับตรงหน้าจอตรงนี้เดี๋ยวเพื่อนๆสมาชิกดูตามภาพประกอบเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับปกติถ้ายังไม่ได้ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ออกซิเจนตัวที่1หรือ AF และออกซิเจนตัวที่2สถานะใน Data ตรงนี้จะอยู่ในสถานะปิดนะครับแต่ถ้าผมทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ตอนนี้ผมทำการสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วสถานะของ AF และออกซิเจนตัวที่2จะต้องเป็นสถานะเปิดถ้าดูจากในภาพนี้ทีนี้ถ้าดูจากค่ากล่อง Data ตรงนี้เพื่อนๆสมาชิกลองสังเกตตรง HO2S S2 กระแสไฟแรงเคลื่อนตรงนี้จะอยู่ที่ 1.43 โวลต์ซึ่งปกติแล้วค่าแรงเคลื่อนของออกซิเจนเซนเซอร์ตัวที่2ในรอบเดินเบาจะอยู่ที่ไม่เกิน 1.40 โวลต์นะครับหรือกระแสไฟที่ป้อนส่งไปยังกล่องเครื่องยนต์เพื่อทำการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงโดยปกติถ้าออกซิเจนเซนเซอร์ที่ทำงานสมบูรณ์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 0.5 ถึง 0.6 โวลต์ประมาณนี้นะครับจุดนี้จึงทำให้ผมสันนิษฐานว่าทำให้เกิดรหัสปัญหาเครื่องยนต์ P0138 ก็คือแรงดันไฟสูงหรือการทำงานของออกซิเจนเซนเซอร์ตัวที่2ทำงานผิดปกตินั่นเองถ้าเราอ่านค่าได้แบบนี้จริงๆแล้วอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับแล้วเป็นสิ่งที่ผมแก้ไขไม่มีความจำเป็นที่จะต้องถอดออกซิเจนเซนเซอร์ออกมาวัดค่าออกมาวัดฮีตเตอร์นะครับถ้าเราดูค่าจากกล่องแล้วเนี่ยเราสามารถฟันธงได้เลยว่าปัญหาเกิดจากการทำงานของเซนเซอร์ออกซิเจนตัวที่2ผิดปกติแน่นอนตัวนี้สามารถทำการสั่งเปลี่ยนอะไหล่ได้เลยในจุดนี้มาถึงตำแหน่งการติดตั้งของออกซิเจนเซนเซอร์ตัวที่2ของ Accord G8 เครื่องยนต์ 2.4 จะอยู่บริเวณด้านข้างแคตาไลติกจะอยู่ใกล้ๆกับเพลาขับด้านขวาตัวในถ้ามองดูจะมองเห็นนะครับแต่ว่าจะแคบนิดนึงนะครับตรงนี้อีกจุดหนึ่งจุดนี้จะเป็นจุดที่แนะนำเพื่อนๆสมาชิกนะครับตรงนี้อยู่ที่ดุลพินิจนะครับที่ผมสั่งอะไหล่ตัวออกซิเจนเซนเซอร์ตัวที่2มาเปลี่ยนเลยเพราะว่าอะไรผมไม่ต้องการที่จะถอดออกมาวัดค่าความต้านทานหรือออกมาล้างออกซิเจนนะครับเพราะว่าถ้าดูค่าจากกล่องท
ที่ออกซิเจนตัวที่มีปัญหาส่งค่ากระแสไฟแรงเคลื่อนไปที่ยังกล่อง ECM แล้วแค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันทำงานผิดปกติถ้าเราถอดออกมาต่อให้เราวัดค่าความต้านทานระหว่างตัวใหม่กับตัวเก่าแทบไม่มีความแตกต่างเพราะฉะนั้นสำหรับผมโดยส่วนตัวแล้วผมอิงค่าจากกล่อง Data เป็นหลักนะครับเพราะอย่างที่รู้ๆกันว่าออกซิเจนเซนเซอร์จะมีฮีเตอร์2เส้นมีฮีเตอร์บวกฮีเตอร์ลบแล้วก็จะมีสายสัญญาณซิกแนล1เส้นกราว1เส้นถ้าเราไปวัดความต้านทานที่ฮีเตอร์บวกลบ2เส้นสุดท้ายปลายทางถ้าสายไม่ได้ขาดค่าความต้านทานระหว่างอะไหล่ชิ้นใหม่กับอะไหล่ชิ้นเก่าไม่มีความแตกต่างในตรงนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวขอจบในส่วนเรื่องของหลักการวัดค่าการตรวจสอบนะครับทีนี้เดี๋ยวไปในเรื่องของหลังจากที่ผมทำการเปลี่ยนออกซิเจนเซนเซอร์ตัวที่2ใหม่เข้าไปแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูค่า Data ที่ออกซิเจนตัวนี้ส่งกระแสแรงเคลื่อนไปที่กล่องนะครับในสภาพที่ปกติสมบูรณ์เป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูที่หน้าจอครับหลังจากผมเปลี่ยนออกซิเจนตัวที่2ไปแล้วทำการสตาร์ทเครื่องยนต์เพื่อนๆสมาชิกจะเห็นว่า AF heater หรือออกซิเจนตัวที่1สถานะรอบดัมเบลเป็นเปิดตัวที่2สถานะรอบดัมเบลเป็นเปิดแต่ลองไปดูที่ HO2SS2 ตอนนี้กระแสไฟแรงเคลื่อนที่ส่งไปยังกล่องอยู่ที่ 0.5 0.6 โวลต์นะครับถ้าดูจากหน้าจอนี่คือสภาวะที่การทำงานของออกซิเจนตัวที่2เป็นปกติถ้าย้อนกลับไปของออกซิเจนเซนเซอร์ตัวที่มีปัญหาก่อนที่ผมจะถอดออกทำการดูค่าจากกล่องแล้วออกซิเจนตัวนั้นจะส่งกระแสไฟแรงเคลื่อนไปยังกล่อง ECM รับรู้อยู่ที่ 1.43 โวลต์ซึ่งเป็นค่าที่สูงเกินลิมิตที่กล่องจะรับรู้จึงทำให้เกิดโค้ด P0138 แรงดันไฟสูงของออกซิเจนเซนเซอร์ตัวที่2นะครับถ้าเราดูจากจุดนี้จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมทำการสั่งออกซิเจนตัวใหม่โดยที่ไม่ต้องไปทำการวัดฮีเตอร์หรือว่าถอดมาล้างหรือว่าต้องมาทดสอบใดๆกับตัวออกซิเจนเซนเซอร์ที่มีปัญหานะครับเราสามารถดูค่าจากกล่องแล้วทำการวิเคราะห์แล้วก็สามารถรู้ว่าปัญหาเกิดจากออกซิเจนหรือเป็นปัญหาจากสายไฟได้ในจุดนี้เพราะฉะนั้นก็ใน EP นี้ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่ใช้รถนะครับก็ทุกอย่างสิ่งที่ผมได้ทำในคลิปนี้ก็เป็นดุลยพินิจละกันในจุดนี้ก็สำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าวันนี้สวัสดีครับ